เควันนี้ผมจะมาทำเมนูน้ำม็อกเทลแบล็คเคอร์เรนต์นะครับผมอะแดปมาจากสูตรอื่นอีกทีนะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรเป็นสีม่วงๆอย่างงี้กันผมตั้งชื่อว่าทานอสดิงกริงเลยครับแบล็คเคอร์เรนต์ไซรัปของยี่ห้อ Big Four ก็เวลาจะใช้อัตราส่วนตัวไซรัป1ส่วนน้ำ5ส่วนนะครับก็เทไปเลยครับ1ส่วนก็คือของผมจะใช้10มิลลิลิตรน้ำอีก50มิลลิลิตรนะครับก็จะรวมทั้งหมด60มิลลิลิตรคนครับโอเคพอผสมกันดีแล้วนะครับแบ่งน้ำตัวแบล็คเคอร์เรนต์เนี่ยนะครับมา10มิลลิลิตรครับโอเคเพราะฉะนั้นในนี้จะมี50มิลลิลิตรนะครับเอาน้ำแบล็คเคอร์เรนต์50มิลลิลิตรนี้มาผสมกับตัวไซรัปนะครับอันนี้เป็นไซรัปเพียวๆเลยผมใช้ของอเมริกันคลาสสิกนะครับตัวนี้ไม่ต้องผสมอะไรก็ใช้ปริมาณ30มิลลิลิตรพูดง่ายๆก็คือเต็มจิกเกอร์ฝั่งนี้นะครับก็ใส่เลยใส่ไปพอได้แล้วก็คนครับก็เป็นอันเสร็จนะครับเสร็จในส่วนแรกในแก้วนี้นะครับตัวเลเยอร์ที่เราจะทำจะมี3เลเยอร์แรกจะเป็นเลเยอร์ของตัวน้ำแบล็คเคอร์เรนต์ผสมน้ำเชื่อมนะครับส่วนเลเยอร์ที่2จะเป็นตัวที่เป็นส่วนมิกเซอร์ของเครื่องดื่มซึ่งผสมหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำเชื่อมแบล็คเคอร์เรนต์แล้วก็มีตัวน้ำสับปะรดน้ำกะทิและน้ำมะนาวนะครับส่วนสุดท้ายจะเป็นส่วนของโซดานะครับเราจะทำเป็น3เลเยอร์มันจะได้สวยงามนะครับเลเยอร์แรกเสร็จแล้วเราจะเทลงไปเลยต่อไปนะครับเราจะทำเลเยอร์ที่2นะครับจำได้ไหมว่าตอนแรกเราจะมีตัวน้ำแบล็คเคอร์เรนต์เหลือ10มิลลิลิตรเราจะเทตัวนี้ลงไปเลยต่อไปเราก็จะผสมน้ำสับปะรดผมใช้ของชบานะครับผมจะใช้ปริมาณ50มิลลิลิตรนะครับเดี๋ยวไปต่อไปจะเป็นน้ำกะทินะครับผมใส่แค่นิดเดียวให้มันหอมหน่อยก็ประมาณ10มิลลิลิตรนะครับคลุกไปต่อไปจะเป็นมะนาวนะครับผมชอบกินอมเปรี้ยวนิดนึงเพราะฉะนั้นผมจะใช้ทั้งลูกเลยเอาตะแกรงมากรองพวกเม็ดแล้วก็เนื้อออกนะครับนี่ปิดไปตอนนี้เครื่องดื่มก็เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราจะต้องเอาน้ำแข็งมาผสมเพื่อให้มันเย็นนะครับผมจะใส่น้ำแข็งเยอะหน่อยจะได้เย็นเร็วๆโอเคตัวน้ำแข็งพร้อมก็ปิดฝาปกติเวลาปิดเราจะต้องตั้งด้านหนึ่งให้มันเป็นแนวฉากนี้นะครับแล้วก็ตบลงไปเป็นการล็อกครับเราก็เขย่าได้เคลียร์พื้นที่นิดนึงอ๋อแล้วครับเขย่าจริงนะไปลีลาเหลือรับประทานไหมโอ้จะป๊บเป็นไงโคตรเท่เลยอุ้ยเย็นชิบเป้งปกติเราจะเขย่าจนเย็นจนจับไม่ไหวนะครับเพราะว่าเครื่องดื่มมันเย็นแล้วมาโชคดีแก้วไม่ระเบิดเวลาจะเอาออกนะครับเมื่อกี้เราตั้งฉากกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะให้พลิกมาอย่างนี้ให้เอาด้านที่แนบไม่มีช่องเข้าหาตัวแล้วตบข้างๆครับตบอย่างนี้อีกทีถ้าไม่ออกก็ตบอีกทีออกแล้วครับเนี่ยผมจะกรองนะครับด้วยตัวสเตรนเนอร์ตัวนี้เอาปิดฝาแบบโป๊กเราจะเอาช้อนตัวนี้นะครับมากันเอาไว้เพื่อให้ตัวมิกเซอร์ตัวนี้ไม่ไปปนกับตัวชั้นน้ำแบล็คเคอร์เรนต์จนเสียเลเยอร์ไปเทลงไปบนช้อนนะครับเบานะครับสุดท้ายเราจะตบด้วยโซดานะครับกล้องใหญ่ผมตัวซิมมันเต็มพอดีแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมถ่ายด้วยกล้องมือถือให้ดูกันนี่นะครับเป็นน้ำทานอสจริงๆของผมมาดูเลเยอร์แรกดูสีของมันสีเม็ดสาวน้อยมีการให้ตรงขึ้นมานี่เลเยอร์2ครับคือเลเยอร์ที่มีพวกน้ำสับปะรดเข้าไปส่วนนี้คือเลเยอร์3คือเลเยอร์ที่ผมเทโซดาขึ้นมาจะเกิดฟองนะครับหน้าตาของมันจะเป็นอย่างนี้ครับตามันจะเป็นอย่างนี้สวยงามตามท้องเรื่องเลยครับเดี๋ยวถึงเวลาชิมแล้วครับเดี๋ยวเรามาชิมกันผมจะรีวิวตรงๆไม่เข้าข้างตัวเองตัวนี้เนื่องจากว่ามันมี3เลเยอร์อย่างที่บอกนะครับรสชาติแต่ละเลเยอร์มันไม่เข้ากันผมลองคนดูดีกว่าเพราะว่าผมกลัวแบบรสชาติมันยังไม่มีกันเต็มร้อยนะครับเพราะผมต้องการความหวานจากชั้นล่างขึ้นมาผสมกับตัวความเปรี้ยวของชั้น2นะครับแล้วก็ความนุ่มของชั้น3ไม่เป็นเลเยอร์ละมาชิมให้ดูหวานสดชื่นแล้วก็จะมีกลิ่นสับปะรดกับความเปรี้ยวของมะนาวทำให้แบบไม่ใช่มีรสหวานเลี่ยนอย่างเดียวมันจะมีหวานเปรี้ยวนะครับแล้วมันจะมีความมันๆของตัวกะทิผสมเข้าไปด้วยพูดตรงๆหลังไปวิ่งไปออกกำลังกายมาดื่มอันนี้สดชื่นจริงๆรีเฟรชได้เยอะเลยเอาละวันนี้ก็ปิดกล้องแค่นี้ผมไปดื่มเครื่องดื่มของผมแบบชิลๆตากลมอยู่ข้างนอกฝนใกล้ตกแล้วด้วยลมโชยมาเย็นๆสไตล์พระเอก MV เหมาะกับผมเลยไปก่อนละเจอกันโชคดีครับ Cheers